บ้านวิดวิดบ้านบ้านป๊าแพลงก์ต้นคืออะไรคะทำไมพวกสัตว์ทะเลต้องกินมันคะแพลงก์ต้นเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหมือนเป็นฝุ่นในทะเลแต่สำคัญมากๆเลยนะในทะเลแพลงก์ต้นพืชสร้างออกซิเจนเป็นอาหารให้สัตว์เล็กๆแพลงก์ต้นสัตว์จะกินแพลงก์ต้นพืชแล้วถูกปลาตัวเล็กกินต่ออีกทีเป็นห่วงโซ่อาหารปลาเล็กโดนปลาใหญ่กินแล้วคนเราก็กินปลาพูดง่ายๆแพลงก์ต้นคืออาหารของทะเลนั่นเองเป็นชั้นล่างสุดในห่วงโซ่อาหารแพลงก์ต้นมันเป็นผู้ให้แห่งท้องทะเลเลยนะคะป๊าเป็นกำลังใจให้หนูกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ